ให้ชนค่ะก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะที่จะทำให้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมีกลิ่นหอมติดทนนานถึง12 สัปดาห์แม้ว่าจะเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าค่ะสงสัยว่าใช้งานยังไงใช้ง่ายมากค่ะไม่ยากเลยนะคะก็คือแค่เทใส่ฝานะคะแล้วก็โยนลงไปในเครื่องซักผ้าก็คือใส่ลงไปในเสื้อผ้าเลยนะคะแล้วก็ใช้น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มตามปกติเลยค่ะกลิ่นมันจะเป็นตีหรือแมทช์กันไม่มีการตีกันเพราะว่าเขาคิดมาแล้วดาวนี่เขาคิดมาให้แล้วค่ะก็คือถ้าใช้ตามลายครบลายเนี่ยนะคะก็คือ mix and match ยังไงก็ลงตัวค่ะหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างโอ้โหทั่วไปเลยค่ะตามห้างสรรพสินค้านะคะชั้นนำทั่วไปค่ะตอบโจทย์แม่บ้านไม่ใช่ชมตอบโจทย์ถึงแม้ว่าเราอาจจะดูไม่เป็นแม่บ้านมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็อยากให้เสื้อผ้าของเราแล้วก็เสื้อผ้าของคนในบ้านเราสามีเราของลูกเราหอมอย่างนี้ค่ะพี่ชมครับล่าสุดลูกน้องสายฟ้าโพสท่าได้เรามาเต็มเลยใช่ไหมพี่รูปไหนเนี่ยพูดมาซิที่หลังรถครับที่รถที่ถ่ายล่าสุดเมื่อวานเลยครับที่เป็นโชว์อ๋อโชว์พุงเลือดแม่มันแรงค่ะเป็นยังไงบ้างอันนี้เขาเรียนรู้ยังไงหรือว่าเราเป็นคนจับท่าอะไรอย่างนี้ไม่หรอกก็ชมว่าเขาอาจจะแบบเราก็ถ่ายเขาเยอะอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็คือชมว่าเด็กมันบริสุทธิ์แหละเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาแอคหรือเขาโพสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากถ่ายเขาก็มองกล้องกันนะเพราะว่าเหมือนเด็กสมัยนี้มันแบบว่าโดนถ่ายรูปบ่อยอะไรเงี้ยเจอโทรศัพท์เจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองอะไรเงี้ยค่ะกล้องไหมคะไม่ได้ติดแต่ว่าเห็นโทรศัพท์ก็จริงๆตอนนี้เห็นอะไรเห็นทุกอย่างคือเอาเข้าปากหมดอะไรเงี้ยถ้าเห็นโทรศัพท์ก็จะเอามาแล้วก็กินค่ะที่จะบอกว่าเรื่องแม่แรงนี่คือเห็นแววแล้วใช่ไหมครับว่าต้องได้เข้าวงการแน่ๆยังไงโอ้คงยังดูไม่ออกหรอกค่ะก็เซลอะไรที่ดีๆแล้วเอาเข้าตัวเราหมดแค่นั้นเองช่วงนี้คุณแบบว่าเพื่อนๆเหมือนขนาดไหนเพราะว่าเวลาพี่ไอไปเล่นนี่ก็จะแบบมีสตอรี่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นิดนึงแหละก็หลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาไปทีก็จะถ่ายร้านจนคุ้มเลยอะไรเงี้ยกับล่าเรามีความรับแขกยังไงบ้างคะเวลานางเจอคนแปลกหน้าเลยเด็กก็คือเด็กอะนะบางทีก็แล้วแต่อารมณ์นางอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้านางนอนไม่อิ่มอะไรเงี้ยก็นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้านางนอนกินอิ่มนอนหลับมาอะไรเงี้ยนางก็จริงๆพื้นฐานเป็นเด็กอารมณ์ดีทั้งคู่ค่ะจะกล้าเอาออกงานไหมครับเพราะช่วงนี้มันมีกระแสดราม่าเรื่องที่แบบน้องเปาโดนหยิกอะไรเงี้ยตัวพี่ชมเองตอนนี้เริ่มแบบกลัวไหมครับลูกเราคือจริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้มีงานในลักษณะนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็คงพูดไม่ได้ว่าจะไม่รับงานอะไรเงี้ยมันก็คือมันคงเป็นด้วยเรื่องเงื่อนไขต่างๆอะไรเงี้ยก็ณเวลานี้ก็คือยังไม่มีทุกเราหวั่นๆในที่ของงานที่จะต้องแบบเพิ่มการดูแลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็พูดยากอะเนาะมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากก็คือเป็นลูกของคนของประชาชนใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็แบบว่าอยู่ในโซเชียลอะไรเงี้ยแต่ว่าเราถามว่าเข้าใจบ้านกิฟต์ไหมก็เข้าใจสุดๆเลยแต่ว่าเรื่องมันจบไปแล้วไม่อยากรื้อฟื้นเพราะว่าเขาก็จบกันไปแล้วขอโทษขอโพยอะไรกันนะเรียบร้อยแล้วส่วนตัวพี่ชมมีแบบใครคอยให้แบบระวังอะไรอย่างเงี้ยว่าจะออกไปข้างนอกหรือข้างนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังลูกเราเป็นพิเศษไหมพี่ก็เอาปานกลางอะเนาะก็แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างบางทีเราด้วยความที่เราเป็นคนตรงนี้อะไรเงี้ยบางอย่างเราก็อาจจะพูดไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราพูดแล้วบางทีมันไม่น่ารักถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยคุณยายหรือว่าพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแทนเราว่าเบาๆกับผมนะครับอะไรอย่างเงี้ยจับเท้าผมได้ครับแบบว่าแบบเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ใครมาจากไหนอะไรยังไงเราพาน้องออกข้างนอกก็มีคนมาแต่ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนมากก็จะเจอที่น่ารักอะไรเงี้ยส่วนมากคนหมั่นเขี้ยวมากๆเขาก็แบบว่าเขาจับเท้าหน่อยอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าเขาดมเท้าหน่อยอะไรเงี้ยบางทีเราก็อุ้ยขอดมเท้าเลยเหรอเขาก็เอ็นดูเนาะใช่แต่เราไม่ได้ห่วงถึงขั้นแบบจับไม่ได้ต้องล้างมือหรือต้องเช็ดต้องอะไรก็ไม่แต่ว่าจริงๆเพราะว่าจับเท้ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กเขาอมมือไงเขาอยู่ในวัยที่เขาเอามือเขาเข้าปากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ไม่ได้อยาก
ไม่ได้อยากเวอร์นะแต่หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณจะเข้าใจอาชมจ๋าพี่ถามเรื่องบ้านนิดนึง จ้ะ ใกล้เสร็จหรือยังจะชมจ๋านานแล้ว ต้องไปถามพี่น็อตนะ จะได้พาลูกก็ไปฉลองบ้านใหม่เมื่อไหร่ ใช่ก็คิดเหมือนกันว่าลูกคงวิ่งอยู่ที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กดดันแกนะ แต่ว่าก็ไม่รู้แกจะได้ดูหรือเปล่า ก็ถึงขั้นตอนซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยแล้วค่ะก็คิดว่าแต่ในความใกล้เนี่ยก็คือชมก็ไม่รู้ว่าภายในปีนี้หรือเปล่านะเพราะว่าคือคุณน็อตเขาเป็นคนแบบเขารายละเอียดมากอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นชมก็คงอยู่จนเปลี่ยนก๊อกน้ำไปแล้วอะไรเงี้ยเมื่อออกมาคือคงอยู่จนอะไรเสื่อมกันไปข้างนึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแกแบบแกดีเทลอ่ะแต่พี่ชมได้ ซื้อไว้ตั้งแต่ยังไม่แต่งงานนี่แต่งงานมา3 ปี จนมีลูก2เป็นคนเลือกหมดเลยนะคะของใช่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นการต่อเติมแต่งส่วนไหนอยู่ที่มันช้าๆอยู่เนี่ยค่ะคือที่ผ่านมาเราเปลี่ยนเนื่องจากว่าเปลี่ยนโครงสร้างภายในด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเราซื้อมาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เรามีการทุบเทิบอะไรให้ตรงนั้นตรงนี้มันทะลุกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีทั้งเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยที่มันต้องวิ่งแล้วก็เรื่องงานภายในอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ส่วนมากก็คือโครงสร้างเสร็จละเหลือแต่งานอินทีเรียอะไรเงี้ยใจพี่ชมอยากอยู่แล้วใช่ไหมพี่ใจชมมาอยากคือชมมาแบบโปร่งแล้วอะตั้งแต่ตอนแต่งงานเพราะว่ารู้สไตล์เขาไงว่าเขาช้ามากอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้อะไรก็แต่ว่าคือเขาลูกก็โตขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยก็อยากให้นางมีที่วิ่งอะไรเงี้ยค่ะมียักถามมาไหมที่ชมว่าเมื่อไหร่จะได้เข้าคือไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าตอนนี้เขาก็อัปเดตเราตลอดเลยคือนี่ล่าสุดแกก็เพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กแล้วไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปดูของดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ว่าเขาก็ลงคือเราก็ไม่อยากอะไรเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็คือบ่นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยให้คนที่เขาทำแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้อยากกดดันแต่ว่าคิดว่าลูกอะกดดันลูกก็กดดันเองตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วอะไรจ้ะไม่ทราบเลยนะเราว่าจะเซอร์ไพรส์ให้เราถูกใจก็ได้ก็ถูกใจอยู่แล้วแหละเขาเทสดีก็เรื่องแต่งบ้านอะไรเงี้ยคือยกให้เขาถ้าเป็นชมก็คงเละเทะอ่ะคงเลอะมากคงแบบเป็นศิลปะถ้าให้ชมทำนะก็ครบรอบแบบสายฟ้าพายุมีสิทธิ์จะแบบเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยคือถ้าเข้าได้ก็อาจจะแบบไม่ได้พร้อมมากอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะย้ายแบบเรียกว่าอยู่แบบลัทธิเซนไปก่อนแต่ว่าโล่งๆอะไรเงี้ยของยังมาไม่ครบอะไรเงี้ยค่ะเมื่อกี้เห็นมีคนแอบกระซิบว่าจะมีพรมแดงอีกแล้วจะไปที่จีนอ๋อค่ะก็จริงๆปีที่เราก็ไปมาค่ะอะไรจะชมก็เซี่ยงไฮ้ฟิล์มเฟสติวัลค่ะปีนี้จะไปช่วงไหนจะชมมิถุนายนช่วงกลางเดือนค่ะถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะประมาณวันที่16มั้งค่ะกี่วันฮะช่วงเดินวันเดียวช่วงดีไปวันเดียวไปแบบเป็นแบรนด์ใช่ก็คือมีแบรนด์ซัพพอร์ตเหมือนเดิมค่ะก็เป็นต้องไปเตรียมตัวยังไงบ้างก็เหมือนเดิมอะค่ะก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ 70-80% แล้วแหละไปคนเดียวไม่อ้ามหรือตัวเล็กอาจจะมีสิทธิ์เอาลูกไปด้วยเพราะว่ามันไม่ยากเท่าไหร่แค่วันมันไม่กี่วันด้วยแล้วก็มันไม่งานมันไม่หนักเหมือนคานอะไรเงี้ยค่ะคือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากอะไรเงี้ยพี่น้องไปด้วยอาจจะตามไปแต่ว่าชมไม่รู้ชมจองลูกเอาจองตั๋วให้ลูกให้พี่เลี้ยงอะไรจองให้หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วตื่นเต้นอยู่ไหมครับเพราะว่าเราก็น่าจะชินเรามีความตื่นเต้นหรือว่ากังวลอะไรไหมก็จริงๆไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าจะห่วงเรื่องซีเควนซ์แล้วก็เรื่องเขาเรียกเรื่องอะไรอะการประสานการแบบอะไรอย่างเงี้ยที่นู้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าจีนเขาก็จะเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ปีที่แล้วไปมาก็เราก็จะเห็นว่าเราต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่การดู28ไปไม่น่าเป็นห่วงเนาะตัวเราไม่กังวลไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าคืออย่างที่บอกงานคือจริงๆชมไม่ได้มีอะไรมากในส่วนเนื้องานอะไรเงี้ยก็มีตัวพรมแดงแล้วก็อาจจะมี after party ของทางแบรนด์ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเทศกาลอะไรเงี้ยอยู่ต่อเที่ยวเลยแม่ชมอยู่อีกวัน2 วันแต่ก็ไม่ได้เที่ยวหรอกค่ะก็อยู่ทำคอนเทนต์ที่นู่นอะไรเงี้ยมากกว่าใช่มีจัดแฟชั่นวีคให้สายฟ้าพายุไหมพี่ชมโอ้โหตอนนี้ยังเดี๋ยวขอรอโตกว่านี้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวแม่จะจัดให้โอเคค่ะครับขอบคุณค่ะ